ปรับสายให้มันตึงเหมาะสมกับไซส์ของมันนะคะวิธีการผูกแล้วก็ดึงดูนะเราก็พอดึงมามันตึงปุ๊บเราก็จับมาตรงนี้กดออกก่อนแล้วเราก็ทำเป็นมัดเป็นคมไว้ก่อนนะแบบนี้ก็จะตึงแล้วก็ตั มี ด ความตึงประมาณนี้ใช่แล้วก็ตัดจะขยับได้นะคะตัวนี้เราจะเลื่อนได้ว่ายังไม่เสร็จนะจำไว้นะวิดีโอถ่ายไว้นะนี่มันเลื่อนได้อยู่แล้วตัวนี้